อดีตแชมป์3 สมัยเอาไปมากลัวน้ำแล้วหรอเฮ้ยยังไม่ได้ถอนเลยไปมาเอาไปมาจีกลัวน้ำเรามึงอย่าสู้กูมึงอย่าสู้กูมึงอย่าสู้กูอย่าสู้กูโอ้ดูพี่เลี้ยงเขียดไม่ต้องมาบายบายก็ดอกเกย์แหละเก็บไม่ได้ไปนอกเกย์ที่ขึ้นเครื่องไปนอกนี่บายบายเขาเขย่าใช้เวลาเดินทางประมาณ1 วันครับเสือภัยสิทธิ์หนองงูเหลือมโอ้คำหาเสาเจอไปนอกกูก้าวแรกที่ขึ้นสู่เวทีหันมองพี่เลี้ยงเขียดมึงจับกระโปรงกูดันขึ้นดิหลักไปตกน้ำดูตะกินสิทางนี้หลุมมุมละเว้ยไม่ต้องเชียร์กูคู่ต่อสู้กูหายไปไหนใครต่อยกูทางนี้คู่ต่อสู้กันอยู่ทางนี้หันไปคู่ต่อสู้กูหายแล้วไม่ทันได้ต่อยคู่ต่อสู้หายแล้วหลงทิศหลงทางเหยียบพิษลมตกตุกแพร่จอยนั่งเขาลงกันนี่ออกลงไม่ได้กันเนี่ยเจนะกระดือบอกจับลงฉันกลัวเจจะออกจากลงไม่ได้นะขยับออกมากูสงสารแต่พี่เลี้ยงกูนี่แหละไหว้ครูนักมวยจะคู่ไหว้ครูเป็นนักมวยที่ไหว้งามที่สุดครับเหมือนการลำหน้าศพยังไงไม่รู้ดูครับเอาองค์บากซึ้งดูองค์บากตะลึงครับเห็นการลำครับเนี่ยลำแล้วก็โปรยยิ้มโอ้โหเป็นที่โดนตีแล้วหนาก็จะไหว้ครูไม่เช็ดตะนี่เลยจักอะไรดูครับว่าเดี๋ยวป้าแป้งไม่มีเอา40ทาเพนแป้งไม่มีเอา40พี่เลี้ยงไม่มีน้ำครับมีแต่40พ่นเอาถ้าเอาน้ำแต่ไม่มีเลี้ยงเอา40พ่นเป็นการทาแป้งนะครับตาเหมือนทาแป้งหน้าศพยังไงไม่รู้องค์บากมึงไม่ไหวเลยมึงมีครูในองค์บากมึงนั่งมึงไหวจะไม่ได้เลยบายเดี๋ยวไปที่ในสถานที่กลับบ้านกันด้วยแกอยู่นี่แหละเด้อเดี๋ยวคืนฉันมาดูแกเดี๋ยวกลางคืนฉันมาเก็บศพแกไหวน้ำโคตรโคแกขึ้นมากทาแป้งไม่เสร็จครับทาแป้งเอามัดตาสังเลยครับมัดตาสังเลยครับกรรมการลำคาญครับไหวงานโคตรยกที่1ครับพี่เลี้ยงบอกพี่เลี้ยงเริ่มพักแล้วยังมาเถอะตัวเรียมจัดมาเถอะเอาไปเถอะมึงมาเถอะกูออกไปไม่ได้กูติดโต๊ะมึงจะเห็นกูออกไปมันกูติดโต๊ะไอ้เขียดมึงอย่าเสือกมึงอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูขอเวลาหามอไซค์รับจ้างก่อนไอ้องค์บากมึงจะต่อยเอาองค์บากต่อยทุกคนต่อยขวาเหมือนเอาหมาเน่าขึ้นสระน้ำโอ้ยเห็นแต่ภายคือหมาเน่าเหมือนการเอามาเน่าขึ้นมาจากสระน้ำจริงๆเสมอกันนะครับเสมอกันโอ้กูเมื่อวันยนต์ไทยนี่แหละกูนับใจแต่พี่เลี้ยงนี่แหละโอ้นมหายทั้งหมดยก2ครับคือไปเถอะสู้นี่หมามาล้อคาบกันแล้ว2 ตัวนี่นะไอ้โดมาแล้วเร็วๆรอกินอ้วกแกนี่นะขยับมาอีกขยับมาอีกโอ้กูยิงกว่าเด็กหน่อยขยับมากระดืบรู้จักกระดืบนั่นแหละไม่ต้องต่อยเลยองค์บากเด็กแกตกเองนั่นแหละยกที่2
พี่เลี้ยงลำคาญก็พี่เลี้ยงถีบลงเองครับก็ยากเลยเย็นนะก็ถีบนะลงฟ้าเองยังมาทันได้ต่อยแล้วพี่เลี้ยงถีบตกน้ำแล้วลำคาญไปเถอะต่อยยากเลยเย็นถีบแม่งเลยนะยังเอาให้ตายไปเลยปีหน้าจะได้ไม่ต้องเจอแกอีกท่านไม่ได้ดูปีนี้ปีหน้าจะไม่ได้ดูนะครับไม่รู้จะรอดถึงปีหน้าหรือเปล่าก้าวแรกเปิดกินได้โอ้กูผักฉันพีนพอดีจังเลยนั่งเอามันเป็นอะไรก็หีบนั่นเหรอพอเดินไปบับลงบนหลืบนั่นบล็อกพอดีเลยถ้าเกตโต๊ะกันนี่องค์บากชนะนะเอาแกนี่เหมือนฮัดผู้ป่วยติดเตียงนู่นเหมือนอสมไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงเถอะจับงอยพี่เรียนคิดถีบซ้ำงอยยกที่3ยกสุดท้ายตีเข้าไปเสือไผ่หมัดไป3 ชั่วโมงยังไม่ต่อยหมัดซ้ายไม่ต่อยองค์บากกระดูไปพี่เลี้ยงลำคาญเสือไผ่ตบหัวตบน้ำต่อยไผ่ต่อยขวาหน้าพี่เลี้ยงลำคาญก็ตบบังหูเสือไผ่ตกน้ำไม่ต่อยสักทียอดตลกเนาะลากหมาเมาจริงเอามาอยากหาวดีนักไม่รู้จักองค์บากใช่แล้วไม่แน่จริงไม่ชื่อองค์บากหรอกว่ะพี่เลี้ยงตกน้ำเองพี่เลี้ยงลำคาญสุดยอดแล้วตกยังสนุกดีครับ บักไอเตรียมตัวรุ่นเล็กคู่ชิงครับรุ่นเล็กไอ้บักก็ไอ้เตหรือเปล่าสุดยอดครับไอ้เต้ลูกตะกูดไปบอกมาต่อยก่อนเร็ว